สวัสดีค่ะวันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมไทยที่ทำได้ง่ายๆอีกชนิดหนึ่งนะคะนั่นก็คือเมนูขนมมันสำปะหลังนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นส่วนผสมทั้งหมดของขนมมันสำปะหลังนะคะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันค่ะว่ามีอะไรบ้างตัวแรกเลยนะคะก็คือมันสำปะหลังค่ะเราใช้มันสำปะหลังพัน5 นาทีนะคะเอามาปอกเปลือกออกให้หมดนะคะแล้วก็คว้านแกนกลางออกค่ะเพราะว่าเขาจะมีความแข็งนะคะหลังจากนั้นก็ล้างน้ำจนกว่าน้ำจะใสค่ะประมาณ 2-3 รอบเลยนะคะน้ำตาลทรายขาวน้ำใบเตยก็จะช่วยทำให้ขนมของเรามีความหอมมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคนที่หาใบเตยไม่ได้ก็สามารถใช้น้ำเปล่าแทนได้นะคะสุดท้ายเลยก็คือมะพร้าวทึนทึกแล้วก็เกลือป่นนะคะเราจะขูดแล้วก็คลุกกับขนมมันสำปะหลังนั่นเองค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะขูดมันสำปะหลังกันค่ะอาจจะใช้ที่ขูดมือแมวก็ได้นะคะหรือว่าแบบแม่ซีก็ได้ค่ะที่ขูดแบบนี้นะคะเราก็จับแล้วก็ขูดกับรูเล็กกันนะคะแล้วก็ขูดไปแบบนี้เลยมันก็จะออกมาเป็นฟอยล์แบบนี้นะคะขูดไปจนหมดเลยค่ะตอนนี้เราก็ได้มันสับปะหลังขูดมาเรียบร้อยนะคะต่อไปเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะตามด้วยน้ำใบเตยนะคะที่เราทำไว้ใส่หมดเลยค่ะแล้วก็นวดให้เข้ากันเลยนะคะนวดจนน้ำตาลละลายดีเลยค่ะโอเคค่ะหลังจากที่นวดขยำมาพักนึงแล้วนะคะตอนนี้น้ำตาลทรายก็ละลายหมดแล้วเดี๋ยวเราจะนำขนมนะคะไปเทใส่ถาดนึ่งกันเลยค่ะวันนี้นะคะแม่ซีจะใช้ถาดขนาด10x10 นิ้วนะคะถ้าใครไม่มีถาดแบบนี้นะสามารถนึ่งใส่ถ้วยตะไลแบบนี้ก็ได้ค่ะแล้วเราก็จะตักเลยนะคะตักใส่ถาดเลยตักให้เกือบเต็มถาดเลยนะคะพอเทใส่ถาดเรียบร้อยนะคะจะเห็นว่าเว้นขอบไว้นิดนึงนะคะไม่ถึงกับเต็มพิมพ์มากนะเพราะว่าเวลานึ่งอะค่ะตัวขนมจะฟูขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งในน้ำเดือดจัดประมาณ30 นาทีค่ะตอนนี้ครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะซูมดูใกล้ๆนะคะจะเห็นว่าขนมเนี่ยฟูเต็มถาดพอดีเลยนะคะเดี๋ยวเราจะพักให้ขนมเย็นสนิทค่ะหลังจากนั้นเนี่ยจะมาตัดเป็นชิ้นๆกันค่ะระหว่างรอขนมนะคะเราก็ขูดมะพร้าวกันเลยค่ะใช้มะพร้าวทึนทึกนะคะเพราะว่าจะให้รสชาติที่มันกว่ามะพร้าวแก่หรือว่ามะพร้าวอ่อนค่ะขูดเป็นเส้นยาวๆฝอยๆนะคะเราจะนึ่งมะพร้าวขูด5 นาทีนะคะวิธีนี้จะทำให้มะพร้าวเนี่ยไม่เสียง่ายค่ะพอนึ่งมะพร้าวเสร็จแล้วนะคะเราก็จะโรยเกลือค่ะ
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวพอขนมเย็นนะคะ เราก็จะตัดแล้วก็มาคลุกในมะพร้าวกันเลยค่ะ ตอนนี้ขนมของเราก็เย็นสนิทแล้วนะคะ มาตัดกันเลยค่ะกะขนาดเอาเลยนะคะ อยากได้ขนาดประมาณเท่าไหร่นะกรีดเลยค่ะแล้วก็กลับด้านนะคะ แล้วเราก็ตักขนมนะคะ ใส่ไปในถาดมะพร้าวแบบนี้เลย ขนาดนะคะสามารถตัดได้ตามใจชอบเลยนะคะ อยากได้เล็กกว่านี้ใหญ่กว่านี้ก็จัดไปเลยค่ะ ก็คลุกเคล้านะคะ ให้มะพร้าวเขาติดทั่วๆกับขนมค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เนื้อขนมสูตรนี้นะคะจะนุ่มมากๆเลยค่ะ ไม่ได้แบบหนึบหนับนะคะ ถ้าใครชอบแบบนุ่มแล้วก็หนึบหนับด้วย แม่ซีแนะนำว่าให้เติมแป้งเท้าใยม่อมนะคะ สักประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะเข้าไปด้วยค่ะ จะได้รสสัมผัสที่นุ่มแล้วก็เหนียวหนึบหนับค่ะ แล้วก็ไม่หวานมากนะคะ หวานพอดีเลยค่ะ ถ้าใครชอบหวานกว่านี้สามารถเติมน้ำตาลทรายลงไปได้อีกค่ะ บอกเลยนะคะว่าขนมชนิดนี้ทานเพลินแน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวขนมนุ่มๆหวานกำลังดีทานคู่กับมะพร้าวทึนทึกที่มีความเค็มๆมันๆนะคะลงตัวสุดๆเลยค่ะลองไปทำทานกันดูนะคะขนมไทยทำง่ายค่ะสำหรับวันนี้แม่ซีขอตัวลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ